สวัสดีค่ะวันนี้ยายนางจะพามาดูยายล้วนทำพี่สาวทำพาส้มผักเด้อคั้นส้มผักมีผักอะไรมั่งยายมีผักกาดเขียวผักกาดเขียวเนาะผักกาดเขียวน้อยเนี่ยประมาณโลนึงแหละประมาณโลนึงแล้วก็กระหล่ำหัวนึงประมาณโลนึงจ้ะแล้วก็หอมสดมัดนึงจ้ะมัดนึงก็ประมาณโลนึงรวมแล้วเป็น3 โลแล้วเราก็หอมมาหั่นไปล้างแล้วก็มาหั่นเนี่ยถ้าเราชอบยาวเราก็ผ่าตัดครึ่งถ้าไม่ยาวหน่อยก็เอา3จ้ะนี่ยายจะหั่น3ยายคนเคี้ยวไม่เคี้ยวยากใช่สำหรับกินง่ายก็หั่น3สำหรับกินง่ายก็หั่น3จ้ะเดี๋ยวมาดูตอนหั่นเสร็จเนาะแล้วมาคั้นกันผักอื่นไม่ได้อันนี้ไม่ได้หั่นเป็นมั้งเป็นต้นเลยมันเป็นต้นแล้วเดี๋ยวไม่หั่นก็ได้โอเคหั่นจะหอมจ้ะกับกระหล่ำก็พาจ้ะแล้วก็ทำเป็นชิ้นน้อยๆเนาะชิ้นน้อยขนาดนี้แหละนี่จ้ะทำหอมให้มันบุบๆหน่อยแล้วถึงไม่ได้ขั้นยากมันทุบให้มันพอบุบนี่จะเอาแล้วทำกี่วันกินได้เนี่ยวันพรุ่งนี้ก็กินได้แล้วมันพรุ่งนี้ก็กินได้แล้วปกติใช่มันเป็นเร็วกระหล่ำกับหอมเป็นเร็วอันนี้สูตรนี้ไม่ใส่ข้าวเบอร์ไม่ใส่ข้าวเหนียวมันปะไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวใส่แต่น้ำเข้ามาแล้วใส่น้ำเข้ามาต้มนะถ้าใครกลัวมันท้องเสียถ้าใครกลัวท้องเสียก็ต้มเข้ามาไปน้ำเข้ามาแล้วใส่เกลือนี่ประมาณถ้วยหนึ่งเหรอเนาะถ้วยเล็กเลยจ้ะเดี๋ยวรถก็ใส่เป็นกำไปดูว่ากี่กำสองหยุมแล้วนะ3 หยุมนี่3 หยุมนี้เป็นเกลืออะไรยายเกลืออะไรก็ได้ป่ะเกลือบ้านเรามีเกลือไอโอดีนเดี๋ยวดูดิเกลือไอโอดีนเนาะเป็นอย่างนี้รองเท้าใครเหมือนคล้ายๆดอกเกลือเลยถุงเท้ายัดแม่ขาดเลยก็ยายก็จะใส่3 หยิบอย่างนี้นะเข้ากับ3 ช้อนโต๊ะเนาะ3 ช้อนโต๊ะคั้นใบดูหน้าคนคั้นวันนี้สวยขึ้นทำคิ้วไม่เคี้ยวแล้วให้ดูบรรยากาศการคั้นนั่งคั้นอยู่หน้าบ้านเราไม่ได้เอาเก้าอี้มานั่งมาเอาเก้าอี้ไหนเอาไหมเดี๋ยวจะมานั่งไหมมานั่งไม่ได้มันจะได้นั่งดีเวลายายคั้นเนี่ยยายใช้ตรงไหนคั้นบีบมันใช้นิ้วแบบอุ้งมือใช้อุ้งมือกดลงไปเนาะทำไงเราถึงจะรู้ว่าเราพอแล้วที่เราจะคั้นพอยายดูตรงไหนยายดูตรงที่ว่าเราไม่ให้มันยุบมากเท่าไหร่ถ้ายุบมากมันจะไม่อร่อยมันจะเละไปไม่ให้มันเละมากถ้าเละมากมันไม่อร่อยก็คั้นไม่นานเนาะแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะมาขยำผักกาดนี้รวมเนาะยายอันนี้กระมังเล็กเกลือมาเลยเกลือถ้าเราไปตากแดดไม่ได้นะมันไม่กรอบไม่นุ่มไม่ตากนะไม่ตากก็ทำเป็นกรอบๆนี่ก็เลยสดๆเลยนะใช้มือกลมลงผักกาดนี่กระหล่ำนี่ก็หัวนึงอันนี้เกลือใส่ไป2 หยิบแล้วเพราะว่ากระหล่ำไม่เยอะเราก็ใส่ไปได้เพราะว่าเราล้างออกแล้วให้มันนุ่มให้มันอ่อน เพราะว่าเกลือเดี๋ยวเกลือก็ไปเอาน้ำออกจากผักเนาะ
วันนั้นเราจะปรุงเราก็ต้องกะว่าใส่ขนาดไหนใส่ช้อนหนึ่ง2 ช้อนเราไปชิมดูก่อนเพราะว่าเราทำแบบนี้เราว่าเราไม่ได้ขายเราก็ไม่ได้กะนะ ใช่ เราทำกินไปเลย เพราะว่าทำไม่ทำขาย แต่ที่สำคัญเนี่ยมาดูตอนที่เราล้างเสร็จแล้วมาใส่เกลือนี่แหละตรงสำคัญนะตรงนี้ไม่เท่าไหร่ทำอย่างนี้ เอามาแล้ว อ๋อ ผักเริ่มยุบตัวแล้วนะคะหลังจากคั้นไปได้ประมาณ2 นาทีเท่านั้น เรา เอ ก็ ง คือคั้นเยอะแบบมาที่นี่เอามาสั่งอีกการล้างให้มันเข้ากันเลย ก็มารวมกันอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะให้ผักเข้ากัน แล้วเราก็จะเอาไปล้าง มีแค่นี้แหละเนาะในส่วนที่ใส่เกลือไปประมาณ6 ช้อนโต๊ะต่อผัก3 กิโล ให้มันยุบแล้วเราก็ไปล้างออกแล้วก็ เอามาปรุง มาปรุงใส่กับน้ำข้าวหมาไว้ นี่ค่ะ เอาน้ำมาเทใส่ล้างเลย เทน้ำล้างเอาเข้าก่อนลงหมดโลกนี่แล้วก็มาใส่ในนี้ค่ะคั้นไปเดี๋ยวน้ำก็จะบิดเนาะ จ้ะ น้ำพอไหมเอาอีกน้ำไหม พอ หรอล้างน้ำเดียวนะคะล้าง เพราะว่า น้ำ มัน เดี เป็ ย น ว ไส้ประกาศที่นะ ลอง ประกาศที่ถ้าจะใส่น้ำหอม นี่ค่ะอันนี้ก็เอามาใส่กระมังเก่าแล้วเราก็จะคั้นนะจ๊ะ ไม่ค่ะ วันนี้เราจะปรุง ชา ละ ปรุง ใส่อันนี้ ช้อนโต๊ะหนึ่ง ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งอ่ะ เอาใส่ลง เพ เก ราะว่า ลือ ในนี้แล้วมันมีเกลืออยู่เกลือ เกลือ1 ช้อนโต๊ะพอนะคะ เพิ่มไปพอแล้วเนาะ ก็ใส่ไปก่อน ดู ใส่ไปก่อน น้ำมา แล้วก็ ใส่ ชิม ชิมดูว่ามันพอดีไหม จ้ะ แล้วเราแตะดูน้ำมันว่าน้ำมันนัวแล้วเราก็เอาถ้าไม่พอแล้วก็ใส่อีก แล้วก็ไปเอาผงนัว เพ มา ราะ ใส่ ว่า นิด เรา นึง ไม่ได้ทำเหมือนเราทำกินทำขายเราไม่ได้ทำเยอะเราเลยไม่ได้กะนะเอาช้อนมาก็ช้อนชา ใส่ไปโลด แล้วก็ใส่เยอะนะ ชูรสนิดหน่อยนะคะ ประมาณ1 ช้อนชาแค่นี้แหละ ก็ใส่เยอะไม่อร่อยใส่เยอะหลาย มันจะ เลี่ยน เรียนนะคะเย็นน้ำซาวข้าวนี่ก็จะประมาณ1 ถ้วย1 ถ้วยนี้เนาะครึ่ง ใส่ น้ำซาวข้าวนะคะ อันเนี้ยซาวข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว ที่เราแช่ข้าวเหนียวแล้วนะแล้วเราก็กรองน้ำออก แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวไปนึ่งน้ำเราก็เก็บไว้โอ้ได้2 ถ้วยพอดีค่ะ 2 ถ้วย 2 ถ้วยเต็มนะคะ ประมาณ2 ลิตรแหละ พอดี พอดีเบ๊ะเลย พอดีขนาดนี้ไม่มากไม่น้อย ก็ไม่ยากกันเนาะ ง่ายๆมันไม่ได้ทำยาก แล้วก็แค่นั้นก็ปล่อยไว้ ปล่อยไว้แล้วเนี่ยแล้วเราก็เอาช้อนมาชิมน้ำมันดูว่ามันพอดีไหมไม่พอดีเราเติมทีหลังได้ ไม่พอดีเราค่อยเติมเกลือเนาะ เติมเกลือลง เราก็ชิมดูเดี๋ยวว่าเป็นยังไงจืดไปไหม เติมไปอยู่ ใช่ไหมเพราะหลัง เติ เป็ ม น ทีช้อน ช้อนนี้ได้ไหม ขนาดนี้ ช้อนโต๊ะอีก1 ช้อนโต๊ะเนาะทั้งหมด แต่ ใส่2 ช้อนโต๊ะ พอแล้วเนี่ย เราต้องชิมดู เค็มไปผักก็ไม่เป็นก็ไม่เปรี้ยวนะคะ เที่ยว เดี๋ยวก็จะขยำไปจนเกลือละลายละ มันขยำให้มันลายไม่อร่อย มันจะเหนียวไปเอาไว้ก่อน
ง่ายๆค่ะง่า ง่าย ย ๆเท่านี้มันจะไม่ขั้นมาก ใส่ก็ใส่ของสดๆทั้งนั้นเลย ไม่ต้องว่าให้ไปเหี่ยวจากแดดไม่เอาไม่อร่อยแล้ว ๆใช้ของสด ของสดทำเลย ล้างน้ำเดียว